สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันผมจะมาแนะนำการดูแลบอนไซในฤดูหนาวกันครับที่เขาจะทิ้งใบนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนมกราหรือเดือนกุมภาเนี่ยเขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมานะฮะพอเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่โมกสวยที่สุดในรอบปีนะฮะอันนี้จากการสังเกตของผมนะครับนะก็จะเห็นว่าต้นโมกต้นนี้ก็ใบเหลืองเหมือนกันนะครับไม่ต้องตกใจนะครับการรดน้ำต้นไม้ในช่วงฤดูหนาวนี่ก็สำคัญนะครับต้นไม้บางชนิดเนี่ยพอเรารดน้ำไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยกินน้ำหมายความว่าบางทีเรารดไปชุ่มๆเนี่ยครึ่งวันแล้วดินก็ยังชุ่มอยู่อย่างเดิมนะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องให้น้ำเขาเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นวันละครั้งนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวบางครั้งแดดจะแรงแล้วลมแรงนะฮะลมแรงเนี่ยจะทำให้หน้าดินแห้งนะครับเราก็จำเป็นต้องลดให้เขาชุ่มชื้นหน่อยนะครับแต่บางต้นต้องสังเกตเอานะครับบางต้นเนี่ยวันถึง2วันเนี่ยบางทีดินก็ยังชื้นอยู่นะครับสังเกตดูจากหน้าดินหรือคุยดินดูนะครับบางครั้งเราลดน้ำเนี่ยมันจะชุ่มแค่หน้าดินนะครับแต่ว่าด้านล่างนะฮะดินอาจจะไปไม่ถึงน้ำอาจจะไปไม่ถึงนะครับก็ลดวันละครั้งนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับสังเกตได้จากการที่เราลดเนี่ยน้ำจะไหลลงก้นกระถางนะฮะก็จำเป็นต้องลดเหมือนเดิมนะครับให้หน้าดินชุ่มนะครับสังเกตดูนะครับอันนี้แต่ละต้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนิสัยต้นไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกันการดูแลตัดแต่งได้ตามปกตินะครับในฤดูหนาวแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเปลี่ยนดินกันนะครับหมายความว่าเปลี่ยนดินตัดรากแล้วก็ตัดรากออกจำนวนเยอะอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนดินจะไม่นิยมทำกันในช่วงฤดูหนาวนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะครับบางครั้งต้องดูสุขภาพของต้นไม้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำในช่วงหมดหนาวนะครับซึ่งปีนี้บ้านเราหนาวจริงนะครับในภาคกลางเนี่ยหนาวอยู่หลายวันนะครับบางครั้งพอเราเปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนกระถางตัดรากไปพวกนี้นะฮะจะทำให้ต้นไม้เนี่ยชะงักและจะแตกใบช้านะครับเราก็จะไม่ค่อยนิยมริดใบหรือเปลี่ยนดินตัดรากจำนวนมากนะครับและที่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับพอเข้าหนาวเนี่ยต้นไทรเนี่ยจะงามนะฮะต้นไทรทุกชนิดเลยนะฮะไทรจีนหรือไทรใบแก้วหรือไทรใบกลมอะไรพวกนี้นะครับพอเข้าหนาวแล้วมักจะงามนะครับอันนี้เท่าที่ผมสังเกตเองนะครับต้นไกลนะครับต้นไกลก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่เขาก็เป็นช่วงที่เขาอาจจะทิ้งใบนะฮะแล้วก็พอเขาทิ้งใบไปนะครับเขาก็จะแตกยอดอ่อนมาแบบนี้นะครับนี่นะครับยอดอ่อนแดงๆเนี่ยบางทีเป็นเดือนนะครับกว่าเขาจะแตกเป็นใบออกมานะเขาจะปลิอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไกลนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะฮะการรดน้ำช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนไม่มีแล้วนะครับรดน้ำผมก็เลยต้องพรมที่ใบไปบ้างนะครับให้ใบเขาสะอาดนะครับแล้วก็รดให้ชุ่มๆแต่โดยทั่วไปแล้วผมก็จะรดวันละครั้งนะครับวันละครั้งสังเกตที่หน้าดินนะฮะอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับการตัดแต่งตัดได้เข้าลวดได้นะครับแต่ผมจะไม่ขุดไม้ใหม่ไม่ขุดโครงสร้างหรืออะไรตอนณช่วงนี้นะครับให้หมดหนาวไปก่อนนะครับการตอนหรือการปักชำพวกนี้เช่นกันนะครับอาจจะทำได้นะฮะแต่ว่าจะช้านะฮะเขาจะแตกรากช้าในช่วงนี้นะฮะก็ไปทำในช่วงเดือนเข้าฝนจะดีที่สุดนะฮะการตอนกิ่งการปักชำอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ยังทำได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าเขาจะแตกรากให้เราช้านิดหน่อยนะครับไม้บางชนิดนะครับอย่างเช่นเทมน่านะฮะที่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็เติบโตได้ดีนะครับในช่วงเข้าหนาวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หน้าหนาวเนี่ยจะดูชอบแตกใบอ่อนอะไรออกมาอย่างสวยงามเนี่ยก็เป็น
ต้นสนใบพายนะฮะนี่เป็นเหมือนเขาชอบเลยนะครับช่วงนี้จะแตกใบอ่อนได้ดูดีเลยนะฮะเนี่ยแตกใบอ่อนมาครับซึ่งช่วงตอนหน้าฝนนะครับเขาก็ได้น้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็ยังไม่แตกออกมามากมายขนาดนี้นะครับตัวนี้เป็นสนใบพายตัวใบสั้นนะครับอันนี้ตัวใบสั้นครับใบเขาจะต่างจากตัวใบยาวนะครับตัวใบยาวต่างกันชัดเจนนะฮะอันนี้เป็นตัวใบยาวนะครับตัวใบยาวยอดอ่อนเขาจะเขียวอ่อนแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวใบสั้นอันนี้แตกสวยงามเลยนะฮะในช่วงเข้าหนาวเดี๋ยวลองไปดูไม้ชนิดอื่นนะครับว่าฤดูหนาวอาการเขาเป็นกันอย่างไรบ้างนะครับเทมหน้าเป็นไม้โครงสร้างนะครับก็ออกอาการทิ้งใบบ้างนะครับแต่เขาแตกเร็วนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเพมหน้าจะแตกเร็วกว่าโมกนะครับพอใบเขาร่วงๆไปนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะแทงใบใหม่ขึ้นมานะฮะส่วนต้นนี้ยังไม่ออกอาการใบเหลืองหรือจะทิ้งใบอะไรเลยนะครับต้นนี้เป็นเพมหน้าไทยนะครับต้นนี้ไม่ได้เสียบนะครับต้นนี้เพมหน้าไต้หวันเสียบใบไต้หวันนะครับข้อแตกต่างระหว่างเพมหน้าไทยกับเพมหน้าไต้หวันนะครับดูที่ใบเนี่ยจะเห็นชัดนะครับตัวนี้ใบเพมหน้าไต้หวันนะครับตัวนี้ใบเพมหน้าไต้หวันเพมหน้าไทยนะฮะใบเขาจะแหลมกว่าอย่างชัดเจนนะครับและบางครั้งมีบางชนิดนะฮะเพมหน้าไทยจะมีใบหยักนิดๆขอบใบนะครับแต่พอเลี้ยงทำเป็นบอนไซแล้วเนี่ยตัวเพมหน้าไต้หวันจะลิดใบได้เล็กกว่าเพมหน้าไทยนะครับเราก็เลยนิยมที่จะมาเสียบต่อเพมหน้าไทยนะครับม่วงเจริญก็ยังงามได้นะครับยังเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับในทุกฤดูกาลนะครับเขาก็จะเขียวอยู่ตลอดนะครับเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบนะครับก็เป็นพันธุ์ไม้อีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่สู้ฤดูหนาวได้ดีพอสมควรนะครับนี้เป็นไซนะครับจะเห็นว่าแทงใบอ่อนมาสวยเลยนะครับช่วงเข้าหนาวนี่นะครับชาวบอนไซเนี่ยจะเป็นช่วงที่ย้ำอีกทีนะครับว่าเราจะไม่ตัดแต่งรากลิดใบเพื่อเปลี่ยนกระถางหรือขุดไม้โครงสร้างขึ้นมาปลูกใหม่อะไรพวกนี้เราจะไม่ทำนะฮะขอเน้นย้ำว่าเป็นช่วงที่ต้องพักการทำต้นไม้อยู่นะครับแต่ว่าพอหมดไปแล้วหมดหนาวไปแล้วก็ทำได้นะครับหลายๆท่านอาจจะเห็นผมเลี้ยงโมกและแช่น้ำนะครับอันนี้เป็นถาดรองน้ำแช่ต้นโมกอยู่นะครับทุกฤดูกาลเนี่ยผมก็จะแช่เอาไว้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ให้เขาเปียกอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์หรืออะไรนะครับบางครั้งผมก็จะมีปล่อยให้เขาไม่โดนน้ำบ้างนะครับหมายความว่าไม่แช่บ้างนะครับอย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราอาจจะเว้นออกไปเว้นระยะได้นะครับไม่ต้องแช่เขาก็ได้นะครับการที่ผมแช่เนี่ยธรรมชาติของโมกเนี่ยมันเป็นไม้ริมน้ำนะครับแล้วถ้าเราแช่น้ำเนี่ยจะทำให้ใบเขียวดีด้วยนะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับการลดน้ำเราก็ต้องฉีดไปที่น้ำเดิมนะฮะเพื่อถ่ายน้ำเก่าออกไปแล้วมีน้ำใหม่นะครับเราจะไม่แช่น้ำเดิมตลอดเวลานะครับหรือต้องถ่ายน้ำทิ้งบ้างนะครับสักประมาณ7 วัน 10 วันนะครับก็ต้องแต่ทุกครั้งที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยผมจะฉีดเปลี่ยนน้ำนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องแช่ตลอดนะครับแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคการเลี้ยงโมกซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเราจะเลี้ยงไม่ค่อยเหมือนกันนะครับต้นนี้เป็นจูนิเปอร์ตัวไต้หวันนะครับมันจะคล้ายๆตัวชิมพากุแต่ใบเขาจะยาวกว่าเล็กน้อยนะครับก็งามดีในช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สนเขาชอบอากาศเย็นๆนะครับเป็นนะช่วงนี้ก็งามดีนะครับเริ่มแทงยอดนะฮะนี้ผมมีลองเลี้ยงดูนะครับก็ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสนต่างประเทศมากนักนะครับแต่ก็พอมาเข้าช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยนะครับก็ดูเขาสดชื่นกว่าช่วงหน้าฝนด้วยซ้ำครับการตัดแต่งดูแลหรือเข้าลวดทำได้นะฮะในช่วงนี้นะครับที่เราจะดูทำรูปทรงอะไรพวกนี้ได้อยู่นะฮะปุ๋ยบอนไซในช่วงนี้จะไม่ค่อยกินปุ๋ยนะครับในช่วงฤดูหนาวนะฮะเราก็อาจจะงดการให้ปุ๋ยไปนะฮะซึ่ง
ต้นไม้บางต้นนะฮะอย่างเช่นต้นนี้เป็นตะโกหนูนะครับตะโกหนูต้นนี้ก็แทงยอดอ่อนนะครับยังแทงยอดอ่อนให้นะฮะแต่ต้นนี้นะครับก็เริ่มหยุดนะครับไม่ค่อยแทงใบอ่อนให้เราแล้วนะครับแต่ว่าสามารถทำและตัดแต่งได้ตามปกตินะครับโดยที่เราจะไม่ไปยุ่งเรื่องรากเขาพรวนดินได้นะครับพรวนดินนะฮะเพื่อเพิ่มออกซิเจนในดินนะครับให้ดินโปร่งร่วนซุยทำได้นะครับส่วนอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับปุ๋ยช่วงนี้ต้นไม้ไม่ค่อยกินปุ๋ยนะครับให้ไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับไปให้ในช่วงนู้นเลยนะประมาณเดือนกุมภานะครับเติมดินได้นะฮะดินขาดเติมดินครับพรวนดินได้แต่เราจะไม่เปลี่ยนกระถางตัดแต่งรากในปริมาณมากๆถ้าจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนใหญ่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ทำให้ระบบรากกระทบกระเทือนมากนักนะครับส่วนต้นไม้เนี่ยอาจจะดูโทรมๆนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเขานะครับเข้าลวดได้ตามปกตินะครับทำได้นะฮะซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่อากาศค่อนข้างหนาวหลายวันนะครับผมอยู่ทางภาคกลางนี่ไม่เคยสัมผัสอากาศเย็นหลายวันมานานนะฮะแบบนี้หลายปีแล้วนะครับนี่ก็ถ้าเป็นทางอีสานทางภาคเหนือนะครับอากาศก็จะหนาวเย็นกว่าต้นไม้ก็เขาก็จะหยุดชะงักนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาก็เป็นวิธีการดูแลเป็นข้อแนะนำในการทำต้นไม้ในฤดูหนาวนะครับสรุปนะครับหน้าหนาวหรือในช่วงที่อากาศเย็นนะครับเราจะไม่ไปทำการตัดรากเปลี่ยนกระถางให้เล็กลงครับหรือไปริดใบหมดต้นนะครับพวกนี้เราจะไม่นิยมทำกันในฤดูหนาวหรือให้ปุ๋ยในช่วงนี้ต้นไม้ไม่กินปุ๋ยนะครับสามารถพรวนดินตัดแต่งได้ตามปกตินะครับเข้าลวดได้นะฮะอาการใบเหลืองของต้นไม้บางชนิดนะครับอย่างเช่นโมกหรือไกลพวกนี้นะฮะใบเขาจะเหลืองร่วงหมดต้นก็ไม่ต้องตกใจนะฮะอันนั้นเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับช่วงนี้ต้นไม้บางชนิดเนี่ยเขาจะพักตัวนะครับบางท่านเขาเรียกว่าจำศีลนะครับก็คือเขาจะไม่กินอาหารนะครับเขาจะรักษาตัวเขาไว้เพื่อการอยู่รอดในฤดูหนาวนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงบอนไซนะครับเราก็ต้องดูพันธุ์ไม้บางชนิดนะครับเขาจะงามได้ดีบางชนิดอาจจะดูเหมือนเขาจะทิ้งใบเหลืองเหมือนตายเลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาแนะนำกันในการดูแลต้นไม้ในฤดูหนาวครับสวัสดีครับ